กลนี้เรียกว่าม้าบังคับนะครับจากตำรากลหมากรุกไทยบอพยัคฆ์นะครับสำนักพิมพ์เกษมวรรณกิจนะครับหมากแดงมี2 ม้า 1 โคนนะครับเป็นฝ่ายไล่แล้วครับจะเฉลยเลยนะครับดำเดินได้ตาเดียวครับลูกส่วนครับเป็นกลคล้ายๆชุดโคนโคมเวียนนะครับ